สวัสดีครับติ่ง TY ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปพบกับอุปกรณ์เสริมชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าเจ้าของรถแต่ละคันเนี่ยน่าจะมีติดตั้งประจำรถของตัวเองอยู่แล้วนะฮะเจ้าอุปกรณ์เสริมชิ้นนั้นก็คือกล้อง DVR นั่นเองนะครับหลายคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวโอราคูเทสทีทีถ้าเกิดซื้อในจีนเลือกออปชั่นเสริมแล้วเนี่ยมันก็มี DVR ติดมาให้จะไปติดเพิ่มทำไมนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันมีข้อจำกัดนะครับและข้อจำกัดของมันเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับวันนี้เรามาดูกล้องติดรถยนต์จากติงติงไพหรือหลายคนจะเรียกว่าดีดีไพรุ่นแซ่40กันนะครับต้องขอบคุณทางดีดีไพที่ส่งรีวิวยูนิตมาให้ทดสอบครับเริ่มที่การแกะกล่องกันนะครับรุ่นที่ส่งมาจะเป็นรุ่นที่มี GPS กล้องหลังและชุดฮาร์ดแวร์คิดที่ใช้สำหรับการบันทึกเหตุการณ์ในช่วงที่เราจอดและดับเครื่องนะครับแต่ก็สามารถเลือกซื้อได้หลายแบบจะไม่เอากล้องหลังหรือไม่ได้ใช้ฮาร์ดแวร์คิดก็จะราคาถูกลงครับซึ่งฮาร์ดแวร์คิดนี้จะดึงพลังงานจากแบตเตอรี่12โวลต์โดยตรงในช่วงที่รถจอดและดับเครื่องยนต์อยู่ครับจะมีชุดของขนาดสายและฟิลให้เลือก3ขนาดมินิขนาดเล็กและขนาดกลางที่จะต่อเข้ากับกล่องฟิลในรถและมีชุดแปลงไฟจากแบตเตอรี่12โวลต์มาเป็น5โวลต์ USB-C เพื่อที่จะต่อกับกล้องโดยสายสีดำต่อกับขั้วลบสายสีเหลืองต่อกับขั้วบวกและสายสีแดงต่อกับฟิลสตาร์ทหรือจุดที่จะจ่ายไฟ12โวลต์เมื่อสตาร์ทรถแล้วเท่านั้นถ้าไม่มั่นใจว่าตัวไหนเป็นตัวไหนขอแนะนำให้นำไปให้ช่างติดตั้งให้นะครับเพราะชุดฟิลในรถไฟฟ้าจะมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรครับหากจะใช้งานช่วงที่รถจอดไม่นานและไม่ได้ใช้การต่อชุดฮาร์ดแวร์คิดก็สามารถทำได้โดยใช้ power bank แทนได้ครับมาดูกันที่กล้องกันบ้างครับในกล่องจะมีกล้องแยก2กล่องสำหรับกล้องหน้าและกล้องหลังภายในกล่องก็จะมีตัวกล้องพร้อมแท่นยึดสาย USB-A เป็น USB-C หัวจ่ายไฟเสียบกับช่อง12โวลต์จ่ายไฟ5โวลต์มากสุดที่2แอมป์สติกเกอร์สุญญากาศเทปกาวสำรองและคู่มือครับส่วนกล่องเล็กก็จะเป็นกล้องหลังสีดำตัวกล้องมีขนาดยาว54มิลลิเมตรหนา29มิลลิเมตรและความหนารวมฐาน39มิลลิเมตรที่มาพร้อมสายขนาดยาวพร้อมหัวต่อเข้ากับกล้องหน้ากล้องหลักสีดำมีความสูง81มิลลิเมตรกว้าง61มิลลิเมตรและหนา33มิลลิเมตรสามารถบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงพิเศษที่ 1944p โดยภาพมีความละเอียดสูงสุดที่ 2592 คูณ 1944 พิกเซลหรือที่ 5 ล้านพิกเซลให้ภาพที่ชัดเจนและคมชัดยิ่งขึ้นสามารถเลือกความละเอียดได้ระหว่าง 1944p หรือ 1080p ใช้หน่วยประมวลผล Sigma Star 8629Q พร้อมชุดเลนส์6ชิ้นมีมุมมองกว้างพิเศษ140องศาสามารถแก้ไขการบิดเบือนของภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพรูรับแสง f1.8 และตัวส่งอินฟราเรดใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX335 คุณภาพของวิดีโอดีขึ้นแม้แต่ในสภาพที่แสงน้อยเทคโนโลยีภาพเรียวคิ้วที่พัฒนาโดย DDPi สามารถจับภาพทุกเฟรมด้วยการจัดเรียงพิกเซลที่ดีขึ้นและความสว่างที่สูงขึ้นมีสีที่แม่นยำและคุณภาพของภาพที่ดีขึ้นกล้องหลังบันทึกที่ 1080p สามารถหมุนได้360องศาใช้ชุดเลนส์5ชิ้นรูรับแสง f2.0 ด้วยมุมมองกว้าง125องศาสามารถติดไว้ด้านหน้ารถเพื่อถ่ายภาพเซลฟี่หรือติดตั้งหลังรถเพื่อบันทึกสภาพถนนตามการใช้งานที่ต้องการมีการบันทึกและเก็บข้อมูลแบบ2ช่องทาง D2Safe เพื่อให้แน่ใจว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินจะได้รับการบันทึกแม้ว่าการ์ดมีความเสียหายก็จะใช้นาน Flash Memory ในการบันทึกแต่รองรับเฉพาะกล้องหน้าเท่านั้นนะครับส่วน Micro SD นั้นจะรองรับความจุสูงสุดที่128 GB และบันทึกแบบวนซ้ำไปเรื่อยๆหากมีการกระแทกหรือการชนกันอย่างกระทันหันกล้องจะบันทึกเหตุการณ์การขับขี่โดยอัตโนมัติและล็อกวิดีโอเวลา10วินาทีเพื่อใช้ในภายหลังและไม่ต้องกังวลกับการบันทึกแบบวนซ้ำนะครับเพราะจะถูกบันทึกเก็บแยกกันในกล้องจะไม่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมแต่จะใช้ตัวเก็บประจุซูเปอร์คาปาซิเตอร์เพื่อความปลอดภัยในทุกช่วงอุณหภูมิใช้งานและเพียงพอต่อการบันทึกต่ออีก 3-4 วินาทีแม้จะปิดกล้องไปแล้วและไม่ได้ต่อชุดฮาร์ดแวร์คิดแซ่40มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสพร้อมหน้าจอ IPS ขนาด 2 นิ้วช่วยเพิ่มความสว่างและความคมชัดของหน้าจอรองรับการแสดงตัวอย่างวิดีโอภาพและข้อมูลที่สำคัญในรุ่น GPS จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับความเร็วแทร็กตำแหน่งและเวลาและสถานที่ที่คุณไปแต่ข้อมูลเหล่านี้ก็จะอยู่แต่ในกล้องครับและเมื่อรวมกับ Accelerometer ไจโรแบบ3แกนก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เรียกว่า Sense Reality 2.0 ทำให้มีอารมณ์เหมือนการขับขี่รถแข่งเล็กน้อยครับแอป DDPi นั้นก็ใช้งานง่ายครับสามารถดึงไฟล์เพิ่มเสียงเพลงและแชร์ออนไลน์ได้อย่างง่ายดายโดยใช้การเชื่อมต่อกับกล้องผ่าน Wi-Fi ที่ความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และสามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์และการตั้งค่าต่างๆบนแอปได้เลยครับการใช้พลังงานจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 วัตต์ดังนั้นถ้าใช้ Power Bank 10,000 มิลลิแอมป์อเวอร์หรือ 37 วัตต์อเวอร์เวลาจอดรถก็จะใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 9 ชั่วโมงเลยครับถ้าจะใช้แทนชุดฮาร์ดแวร์คิด
ในการติดตั้งก็ใช้อุปกรณ์เก็บสายงัดแผงในรถเพื่อซ่อนสายนะครับการติดกล้องหลังแนะนำให้เปิดแอปดูไปด้วยครับจะได้วางตำแหน่งและทิศทางได้และไม่กลับหัวใครที่ติดพรมที่พื้นรถก็ซ่อนสายใต้พรมได้ครับในการติดกล้องหลังอย่าลืมเผื่อความยาวของสายให้เพียงพอเวลาเปิดฝาท้ายด้วยนะครับหรือลองสอบถามช่างในศูนย์ให้ซ่อนสายในฝาท้ายเลยก็ได้โดยเวลาติดตั้งยังไม่ต้องกังวลเรื่องมุมบนล่างให้มั่นใจว่ากล้องขนานกับแนวนอนและเลนอยู่แนวกลางของกระจกมุมบนล่างนั้นสามารถหมุนปรับทีหลังได้กล้องหน้าแนะนำให้ติดฐานยึดกับสติกเกอร์สูญญากาศก่อนครับจะได้อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของสติกเกอร์แล้วค่อยติดบนกระจกเพื่อพื้นที่ด้านหลังไว้หน่อยจะได้เสียบสายและถอดกล้องออกได้ครับข้อจำกัดของกล้องที่มากับ Aura ในจีนนั้นอย่างแรกคือไม่มีการบันทึกเสียงแต่แซ่40นั้นสามารถเลือกได้ว่าจะบันทึกเสียงหรือไม่อย่างที่2คือเฟรมเรทที่น้อยกว่าโดยที่จะบันทึกที่15เฟรมต่อวินาทีในขณะที่แซ่40จะอยู่ที่25เฟรมต่อวินาทีอย่างที่3คือการดึงเอาไฟล์ต่างๆออกมานั้นจะช้ากว่าเพราะจะทำผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ใช่ P2P อย่างแซ่40ที่จะเร็วกว่าแต่ข้อจำกัดจุดนี้ก็เป็นข้อดีใน Aura ในกรณีที่จะดึงไฟล์ตอนที่เราไม่ได้อยู่ที่รถนะครับและหากเราดูจากที่หน้าจอของรถเทียบกับภาพจากแซ่40แล้วจะเห็นว่าภาพของ Aura จะดีเลย์กว่าเล็กน้อยแต่ไม่มากครับและปัญหาที่ไม่มีใบปัดน้ำฝนด้านหลังก็อาจจะช่วยได้โดยการเชื่อมต่อกันกับกล้องหลังและเปิดดูขณะขับได้ครับในตัวอย่างนี้เราลองใช้Xiaomi Padครับแต่จุดหนึ่งที่ควรระวังคือการแสดงความเร็วบนลายน้ำในวิดีโอบางครั้งจะช้ากว่าความเป็นจริงหน่อยนะครับมาดูการเปรียบเทียบคุณภาพในตอนกลางคืนกันนะครับทุกคนคิดว่าอันไหนดีกว่าเพราะอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับกล้องหลังจะเก็บแสงไฟเบรกสีแดงช่วงที่เบรกเพราะตำแหน่งด้านบนจะมีแถบไฟเบรกอยู่ครับคราวนี้มาดูตัวอย่างในตอนกลางวันกันบ้างครับทุกคนคิดว่าอันไหนดีกว่าเพราะอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับกล้องหลังติดอยู่ในรถซึ่งอยู่ด้านหลังฟิล์มกรองแสงก็เหมือนว่าจะมี ND filter ไปในตัวเลยนะครับสีสันก็ถือว่าใช้ได้โดยรวมถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมคิดว่าเจ้า Z40 Dual Channel DVR จาก TinyPie น่าสนใจแค่ไหนครับถ้าเกิดใครชมและสนใจนะครับก็อย่าลืมไปกดในลิงก์ในคำอธิบายได้เลยนะครับขอบคุณทาง TinyPie อีกครั้งนะครับที่อุตส่าห์ส่งเจ้ารีวิวยูนิตมาให้ทดลองใช้นะฮะแล้วถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องราวของรถยนต์ไฟฟ้าจีนแล้วก็สื่อความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม TY by ติ่งด้วยนะครับสับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับขอบคุณมากเลยครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ